พบกันอีกครั้งครับมงลวดคีรีขันธ์ครับวันนี้มาดูวิธีการขุดลอกเรียกว่าเป็นผักตบชวานะครับขึ้นจากคลองนะครับก็เป็นการใช้แมคโครนะครับแมคโครแล้วก็นำขึ้นมาจากในน้ำนะครับแล้วก็เอาเข้ามาสู่รถบรรทุกครับเพื่อนำไปทิ้งหรือทำปุ๋ยหมักก็ได้ครับนี่ครับก็เป็นทางสัญจรก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันครับทางรถวิ่งผ่านเยอะซึ่งตอนนี้เขาไม่มีรถไม่มีกลวยกั้นเลยครับก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันในการวิ่งรถผ่านไปผ่านมาครับก็เป็นการนำผักตบชวาครับนำไปทำปุ๋ยหมักหรือนำไปทิ้งก็สังเกตด้านล่างเขาจะใช้แผ่นไม้รองกันพื้นถนนซึ่งเป็นยางมะตอยครับมันเกิดการชำรุดก็ใช้แผ่นไม้มารองไว้ครับนี่ครับก็เรียนรู้งานช่างง่ายๆสไตล์ชาวบ้านครับกับมุ้งลวดคีรีขันธ์ครับเป็นการกำจัดวัชพืชจากแหล่งน้ำครับโดยใช้รถแบ็คโฮนะครับโอ้ไม่ใช่ผักตบชวาเดียวครับอย่างอื่นด้วยครับตอนนี้ซึ่งเราจะสังเกตนะครับเป็นขยะที่เป็นวัชพืชครับเป็นขยะด้วยแล้วจากการขุดลอกคูคลองกับเพื่อขยายเส้นทางการทางรถไฟนะครับก็นำวัชพืชขึ้นมาพวกเศษขยะบนไฟต่างๆแล้วก็ใช้แบ็คโฮครับแบ็คโฮในการเอาสะอาดครับนำไปทิ้งจากแหล่งน้ำไปสู่ปุ๋ยหมักนะครับเรียนรู้งานช่างง่ายๆสไตล์ชาวบ้านครับกับผมมุ้งลวดคีรีขันธ์ครับ